สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ Spotlight ครับวันนี้ใต้ฝุ่นตากเพชรมารายงานตัวครับและวันนี้ครับผมไม่ได้อยู่ป่าดงดิบหรือว่าทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าที่ไหนครับวันนี้ผมอยู่ที่ Safari World คราวที่แล้วเนี่ยผมเคยมาที่นี่แล้วกับพี่แอมแล้วก็น้องเกรซนะครับแต่ว่ากิจกรรมที่นี่เยอะมากๆทำให้ทำได้ไม่หมดวันนี้เลยกลับมาซ้ำครับโดยแขกรับเชิญของเราในวันนี้มากกว่าเดิมและกิจกรรมเราสนุกกว่าเดิมครับแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครไปชมเลยครับขอเชิญครับแขกรับเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโอ้โหวันนี้แบบ แนะนำตัวหน่อยครับพระเอกของ อากาศ เรา ดีมากนะฮะสวัสดีครับผมธันวาครับ ค่ะสวัสดีค่ะกุ๊กกิ๊กกฤษกรค่ะ สวัสดีค่ะพระพายดามิดาค่ะก็สวัสดีนะครับผมใต้ฝุ่นตากเพชรนะครับ ครับผม ไว้ตรงนั้นแหละเนาะ ได้ครับเราครับจากละครเรื่องดอกหญ้าในพายุแล้ววันนี้แคทเรามาด้วยหรือเปล่าครับพี่ชาย ไม่ใช่เดี๋ยวโดนเขาจัดการนะคราวนี้แต่ละคนเคยมาที่นี่กันหรือยังฮะ Safari World เคยค่ะเคยค่ะ ผมไม่เคยครับ เคย อ๋อครั้งแรก ผมไม่เคยครับ จริงเหรอคะ มาทำอะไรกันนะสองคนนี้หรือว่าโชว์ทำงานอยู่ที่นี่ฮะ ไม่ใช่จริงๆแล้วก็มาเที่ยวค่ะ อ๋อมาเที่ยวนานหรือยัง แต่หนูก็เห็นพี่ฝุ่นบ่อยนะคะ ตอนที่หนูมาเจอทุกครั้งที่มาเลย อ้าวที่นี่เขาให้เทพบุตรมาอยู่ได้วยเหรอเห็นที่ไหน เห็นอยู่ในกรงไดโนเสาร์รอเล่น ธันวาช่วยผมหน่อยดิเพื่อน โคตรแห้งเลยนะแห้ง ก็เห็นฝุ่นแบบว่ารันอยู่ ปลา แล้วกุ๊กกิ๊กมาเมื่อไหร่ มาโอ้ย2-3 ปีแล้วค่ะ มาเที่ยวกับแม่นะคะ อ๋อแล้วธันวาตื่นเต้นไหมมาที่นี่ครั้งแรกครับ อุ้ยตื่นเต้นครับเพราะว่าเมื่อวานนี้แบบเพิ่งไปดูนี่เลยครับ ว้าว Jurassic Park อ๋อดูแล้วเหรอ ดูแล้วครับ แล้ววันนี้จะมาดูไดโนเสาร์ ตอนที่ขับรถมานี่แบบกำลังจินตนาการอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าแบบว่า มัน เรา โผล่ เข้า เข้า มา มา แล้วแบบอุ้ยตายแล้วอุ้ยได้ยินเสียงอุ้ยตายแล้วเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่พระเอกของเราหรือนางเอกของเราครับ ไม่เคยเห็น มา พี่ แบบ ลุง คน นี้เล เนี่ย ย อะ ลุกมาเหมือนแบบ มา แทนแคท มา แทนแคท แต่จริงๆในเรื่องเขาจะเป็นคนเข้มๆขรึมๆนะครับ วันนี้ก็เลยพามารีแลกซ์กันสักหน่อย วันนี้มีแต่ละคนเนี่ยกลัวสัตว์อะไรกันหรือเปล่าฮะ กลัว มีไหมสัตว์ที่กลัวเห็นแล้วแบบต้องวิ่งหนีเลยแบบไม่ไหวร้องกรี๊ดเลยอะ อันจิ้งจกค่ะ จิ้งจกเหรอ ใช่ ทำไมอ่ะหน้าเราตัวนิดเดียว อุ๊ยไม่อะค่ะ ไม่น่ารัก ไม่ชอบเพราะว่า ไม่ทราบเหมือนกันนะคะไม่เพราะว่ามันเคยตกใส่หัวตอนเด็กๆค่ะ แล้วแบบพอปัดออกแล้วมันแบบมันเจ็บอะมันเหมือนเกาะมันมีเข็มจิ้มๆแจกตรงเท้ามันนะคะ เราเจ็บด้วยเหรอ ใช่คือหนูไปปาดเขาไงคะแล้วเขาก็เลยมาอยู่ที่แขนหนูแล้วคือแบบคือแขนเขาแบบข้างใต้เท้าเขามันจะมีอะไรแหลมๆเหมือนทิ่มเราอยู่แล้วหนูก็แบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ชอบ จะ อะ กระ ค่ะ ดือหน่อย นี่มีสาระอะตะเกียบ อืม ชอบ กุ๊กกิ๊กครับกลัวอะไร ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอก็เมื่อกี้ขับรถมานึกว่าบ้านผีสิงกรี๊ดตลอดทางเลย ใช่ เขาเรียกว่าตื่น คือ เต้น คุยอยู่คุยกับพี่ธันวาไม่ได้เจอนานก็คุยอยู่เฮ้ย ตัวอะไร จระเข้ จ อะ ระเข้ จระเข้มันออกมา มันเหมือนจริงไงก็เลยตกใจ ธันวานะครับแมนๆอย่างนี้คุณกลัวอะไร ก็กลัวไม่ค่อยกลัวนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบกลัวงูอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันน่ากลัวอะไรเงี้ย แล้วเลี้ยงไว้ทำไมอ่ะ ฮะ อ๋อกลัวงู ผมฆ่ามันตายไปนานแล้ว โอ้ยประกาศแล้วนะครับถอดงูตัดเกี้ยวตัดเล็บเรียบร้อยแล้วครับธันวา ผมอ่ะฆ่าตายนานแล้วแต่คุณอ่ะฆ่าตายหรือยังฆ่าตายหรือยัง ไม่มีครับลืมคำถามเลย ฆ่ากันเองอ่ะ ใช่ครับละครของเราก็ถ่ายในป่ากันเยอะด้ ใช่ วย ครับโอ้โหเข้าป่าบ่อย เจอ มาก งู เลย ปะคะ ฮะ งูพิษ ขอโทษ ก็เราเข้าป่าละครดอกหญ้าในพายุเนาะมีไปชัยภูมิกันด้วย เพื่อสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชม ครับผม และวันนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยที่แรกกันเลยดีกว่าครับเราจะไปดูวัวทะเลฟังดูแปลกนะภาษาไทยภาษาอังกฤษแมนนาทีเขาบอกว่าสัตว์ตัวนี้หาดูยากมากเป็นที่แรกในประเทศไทย ถ้าไม่มีที่นี่ต้องไปสิงคโปร์ถ้าไปสิงคโปร์ไม่เจอต้องไปแอฟริกาเลยโอ้โหโอเคครับเราลุยเลยดีกว่าไปดูแมนนาทีนี่มันแมนนาทีหรือปลานิลเนี่ย นู่นค่ะ อ๋ออยู่นู่น นี่ อ๋อตัวใกล้ๆก็มี ตัวนี้ใกล้อ่ะเอาจริงๆแล้วหน้าตาก็คล้ายๆหนูเลยนะคะพี่ฝุ่น จริงเหรอ มันจะโอ้
เห็นบอกว่าเขากลัวแบบแสงแดดอย่างเงี้ย ครับ ทำไมเขาถึงกลัว น่า แสงแด รั ด กอะเหมือนหมอนข้างเลยอ่ะ เพราะว่าเขาน่าจะอยู่ในน้ำลึกเหมือนหมอนข้างอะฮะ เอาไปกอด หมอนข้าง ที่บ้าน ตัว นะ เท่านี้เลยโอ้โห ใช่ เหมือนแมวน้ำเลยนะ ใช่ จริงๆ คล้ายๆแมวน้ำคล้ายๆพยูนนะแต่เขาบอกว่า คล้ายๆพยูน สังเกตที่หางครับ หางจะไม่มีกลีบ ไม่มีครีบ จะเป็นแบบหางใบเดียว ทำไมมันเก่งจังวะ กิ๊กสนใจอะไรอยู่ครับถิ่นกำเนิด จริงๆแล้วพี่ฝุ่นไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น มันมีถิ่นกำเนิดอยู่ข้างหลังนะคะ ดีนะพี่อ่านหนังสือออก หนูมองไม่เห็นสายตาสั้น ใช่เนี่ยเขาบอกมาแล้วอุณหภูมิต้อง 25-30 องศา เปิดแอร์ ใช่ เป็นยังไงบ้างฮะ พอเห็นตัวจริงแล้ว ยอดครับ ก็น่ารักอะค่ะ เหมือนตัวเองดี อ๋อ น่ารักเหมือนตัวเอง ไม่ถึงแบบ ไม่มีใครชมผู้ชมตัวเองว่าน่ารักนี้ ไม่มันแบบตอนเด็กๆแม่เรียกหนูว่าหมูดุดไงคะ เพราะหนูอ้วนๆ เรียกว่าอะไรนะ หมูดุดแบบคล้ายๆมันคล้ายๆหมูดุดอะค่ะแบบมันกลมๆ คืออะไรอ่ะ นั่นสิ หมูดุดนี่ก็คือพยูนนะคะ อ๋อ ใช่ หมูดุดคือพยูน ใช่ หนูตัว เด็กๆเป็นพยูน อ้วนๆใช่ เขาบอกว่าพระพายเนี่ยกลัวอย่างหนึ่งที่แปลกมากๆขิง ตกใจเหมือนกัน ไม่ค่ะ หนูติดแข็ง อ่ะ เดี๋ยวเราเดิน เดินกันต่อด้วย เราเดินกันต่อดีกว่าครับ คือทันว่าเบื่อตัวนี้แล้ว พี่ธันวา ไม่ได้เบื่อ พี่ธันวาดูดีมาก อะผมแบบว่าโอ้ my god ผมรักสัตว์ ได้ครับกุ๊กกิ๊กครับ วันนี้แต่งตัวมาเหมือนอยู่ยุโรปมาก หลังจากเป็นนาทีเราก็มาเอาใจสายกินอย่างพวกคุณทุกคนครับ ครับผม เพราะว่าต่อไปไป Animal Cafe นอนเลยอ่ะฮะ ไปคุยกับฝรั่งที่ไหนอีกแล้ว เขาขอถ่ายรูปก็เลยบอกว่าถ่ายอยู่ อ๋อ ได้ฮะเขาให้ถ่ายรูปกับสัตว์ป่าที่นี่เลยเหรอ เล่นอย่างนี้หนุไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ ได้ ผ ก็ มรู้ เมื่อ เลยว่า กี้ ผมเกิดมาเพื่ออะไร ผมเกิดมาเพื่อแบบ อยู่กับธรรมชาติ ว่า อยู่กับสัตว์ป่าอุ๊ย เนี่ยเขาแต่งตัวมาเพื่อพรางตัวเองเลยนะคะ ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาขอรับประทานหน่อยได้ไหมครับเขาบอกเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลย Animal โอ้โห Cafe ใครมาต้องทานใช่ไหมฮะ ใช่ มัน มี คือ เม อะไร นูแนะ อะ นำ คะ อะไรไหมครับ กุ๊ก กิ๊ กิ๊ ก ก ค ข รั อบ อันนี้ฮะ ขอหนังม้าลายเนี่ยฮะ ซีบราทาวเวอ อันนี้ ร์ มันเป็นโคนมันเป็นโคนช็อกโกแลตโคนปะคะ นี่มันไหม้เหรอะฮะดำขนาดนั้น มันเป็นชาโค ผมขออั อั น น นี้ นี้ แล้วกัน เอา นะ อันนี้เอาอัน ผมขออันนี้ นี้ แล้วกัน อ้าว แล้วแต่ละคนสายกินขนาดเนี้ยมีเคล็ดลับในการดูแลหุ่นตัวเองยังไง กินนิดเดียว อ๋อ ชอบกินแต่กินนิดเดียว คือเวลาหนูไปสั่งหนูจะชอบไปกับคนเยอะๆค่ะ แล้วก็สั่งทุกอย่างที่อยากกิน แล้วก็กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ให้ที่เหลือเขาคลีนอัพไปเลยค่ะ คนอื่นไปคือไม่ต้องสั่งก็พาย จัดการ จัดแจงให้หมดเลย ใช่ หนูเหรอกีก็จะมีเคล็ดลับคือชอบมีคนมาถามอะค่ะ เพราะว่าก็คือตอนเย็นอะเราไม่ต้องกินหนักขนาดนั้น แต่เช้ากับกลางวันอะแน่นไปเลย เขาบอกเช้าให้กินแบบราชา ใช่ค่ะ แล้วเย็นอะยาจก ยาโจมแล้วความเป็นจริงอะราชาทุกมื้อ ก็จริงค่ะ แล้วธันวาผมเห็นคุณออกกำลังกายด้วย หมดเร็วเวอร์ หิวเหรอ ไม่ได้กินข้าวมาเหรอครับ มันอร่อยมาก พี่มาลายกินได้ไหมอ่ะ ไม่กล้ากินอ่ะ ไม่ได้ชื่อ กินได้ครับ มันน่ารักเกินไป แล้วก็ผมนะฮะ ผมชอบแบบจริงๆแล้วผมค่อนข้างแบบคุมเรื่องอาหาร ครับ แต่ว่าถ้าจะกิน บางทีไม่ ตามใจตัวเองก็คือแบบ ก็คือก็จะเป็นวันๆไปก็คือแบบ ฮะ สมมติว่า1 อาทิตย์ก็จะมี1มื้อที่มันเป็นแบบชีทเดย์อะไรเงี้ย กินเท่าไหร่ก็ได้เลยอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ผมก็จะไปกินแบบบุฟเฟ่ต์อะไร โอ้ เงี้ย แบ่งแล้วบุฟเฟ่ต์เลยเหรอฮะ ใช่ครับ แต่ผมก็จะแบบออกกำลังกายบ่อย ค่อนข้างเกือบจะทุกวันเลย โอ้ไปดัง ฟิต ซิกแพค ฟิต ไหม ฟิต ไหนกุ๊กกิ๊กเทสหน่อยเคาะหน่อยแข็งไหม อย่า อย่าเลย อย่าดีกว่า เดี๋ยวทะลัก ค่ะ โอเค เราได้ของเติมพลังกันแล้ว จ้ะ ต่อไปเราจะไปเอ็กเวิลด์ครับ โอ้ย นี่คืออะไรอะคะ อ๋อที่เขาทำอันนี้ใช่ไหมที่เขาเอาเอ็กเวอร์ไปทำเอ็กเบนดิกใช่ไหม ไม่ใช่นั่นมันอาหารเช้า แฮงติ้ง ติ้ง ไม่ ไปกินดีกว่าค่ะไปกินดีกว่าค่ะ โอเค เราไปเอ็กเวิลด์เลยดีกว่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ก็แนะนำนะครับ Animal Cafe ครับ อร่อยมากครับ อุ้ย นกบ่อยไหม ไม่ค่อยนก ไม่ช ค่ะ อบนกหรอกค่ะพี่ใครๆก็ไม่ชอบ ไม่มีใครนก ว้าว โอ้โห อันนี้นะ อาจเป็นเพียงดอกหญ้าที่ไร้ร
เรื่องดอกหญ้าในพายุอยากจะให้แต่ละคนแนะนำหน่อยว่าตัวเองเนี่ยเล่นเป็นใครและคาแรคเตอร์เป็นคนยังไงครับ ผมเล่นเป็นพีครับ ก็พระเอกฮะ ใช่ครับ รอบ คือ อีก ในเรื่องเนี่ยก็จะแบบว่าสุขุมมาก ครับ เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ ไม่ จะ เหมื แบ อน บ ตัวจริงเลยนะครับ ใช่ครับผมต้อง และคู่กับแคทด้วย ใช่ครับ ป้าพายรับบทเป็นใครครับ บทดูสิตาค่ะ อ่า ก็เป็นคนเรียบร้อยค่ะ เหมือนตัวจริงเหมือนที่พี่ธันวาบอกว่าเรื่องนี้เขาเลือก ไม่น่าใช่นะ เรื่องสุดเรื่องนี้เขาเลือกคนมาเล่นตามคาแรคเตอร์เลยค่ะว่าเหมือนกับในละคร เดี๋ยวไม่ได้ สวยแล้ว ตกอีกแล้ว ก็จะเรียบร้อยนิดนึงค่ะ ก็จะโดนกระทำแล้วว่าหนูเนี่ยที่สำคัญเลยคือหนูว่าจะแอบรักพี่ไต้ฝุ่นในเรื่องแล้วก็ติดตามกันว่าหนูจะสมหวังเปล่า ไม่แกรักพระเอกด้วย แกรักทั้งพระเอกทั้งพี่ไต้ฝุ่น ไม่หนูรักพี่ไต้ฝุ่นคนเดียว โอ้ยชื่นใจกินอะไรลูกเดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง ชอบผู้ชายก่อนลุกก่อน ไม่งั้นก็ไม่เหลือดีๆ คน ให้ สุด แล้ว ท้าย ค่ะ ครับลูกกิ๊กรับบทเป็นใครครับ วิภูษาค่ะหรือว่าวีนะคะ ก็เป็นคนดีของเรื่องเรียบร้อย ใช่เหรอ คนดีเหรอ จริงเปล่า ก็ทำ นี่เขาเล่น ก็อะไร เป็น ครับ เล่นเป็นคู่หมั่นผมในเรื่อง ได้แต่งงานด้วยนะอาจริง ใช่แต่งงาน แล้วก็มีเรื่องราว ใช่ นะว่าจะแบบขนาดไหนนะคะ จริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากไอ้คนนี้คนเดียว ตัวป่วน บอกกันทำไมไม่บอกกันทำไมต้องติดตาม ต้องติดตาม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูเอ็กเวิร์เลยดีกว่า เฮ้ย ที่ อยู่ข้าง เพาะ หน้า พันธุ์ เนอะ ของ โอ้โห สัตว์ใช่ อยากไปมากเลยอะ ป้าประกัน อยากไปเห็นไข่ไดโนเสาร์ ไม่มี ดูจุลศิษย์พาร์คมากไปแล้ว ไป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 ครับ ไปค่ะ เฮ้ยมันมีผสมพันธุ์ด้วยนะ แต่ละคนนี่มีสัตว์เลี้ยงอะไรกันหรือเปล่าครับ มีค่ะ เลี้ยงอะไรครับ หมาน้องหมา หมาเหมือนกันค่ะ อ๋อ จิวาว่า ผมเลี้ยง ชิวาว่า ที่บ้านเลี้ยงหมาครับ ได้แล้วแต่ละคนเนี่ยเลี้ยงถึงขั้นแบบเพาะพันธุ์กันเลยไหมครับ โอ๊ย ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ไม่ถึง ได้ ขนาดนั้น ถ้าสนใจวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันที่ อ๋อ X World หนึ่งเดียวในโลกเลยครับ โอ้ย คืออะไรอะคะ วิวัฒนาการ สุดยอด ว่าแบบสิ่งมีชีวิตเป็นนกกระจอกเทศ อื้อหือน กกระจอกเทศ ใช่ รู้จักเปล่า อร่อยนะ อร่อยนะ เฮ้ย น่ารักนะคือนกกระจอกเทศเนี่ยออกลูกเป็นไข่ ครับผม เขาก็จะแบบให้เลี้ยงตั้งแต่ไข่ออกมาเล็กๆ ไข่เริ่มสั่น ดูวิวั ไข่ ฒนา แตก การอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ไข่แตก ไข่ปัก ซึ่งวันนี้เราจะได้เห็น ได้เห็นครับ วันนี้ได้เห็น โอ้โห ปะ มาลุยกันเลยดีกว่า Amazing มาก นกกระจอกเทศนี่มันเหมือนฟลามิงโก้ป่ะ ตื่นเต้นสุด ค ขั้ว ล้ายๆแต่ว่าฟลามิงโก้จะไม่อยู่เมืองไทยไม่อยู่เมืองร้อน ว้าว และที่นี่ครับเขาบอกว่าก่อนที่จะเข้าไป X World เนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตที่คอยต้อนรับกับเราครับ ตัวอะไรอะ วัวเนี้ยเหรอคะ ไม่ใช่ อันนี้น่าจะของปลอม อันนี้วัวปลอม นี่ครับนกกระตั้ว โอ้โห นกกระตั้ว กระตั้วพูดได้ด้วย พูดได้ด้วยเหรอฮะ มาคุยกับเขาดู เฮ้ย เฮ้ย ถามจริงฮัลโหลอุ้ย ตลกนะเราอ่ะ มันขำมาก เป็นตลกนะเราเนี่ย กุ๊กกิ๊ก ฮะ เพราะว่ากุ๊กกิ๊กอยู่ยากแหละ ใครบ้าใครบ้า ขอพี่บอลเลย อารมณ์ดีนะ แซงมาเซแซงมาเซ สวัสดีค่ะ เฮ้ยมันใช้ฟันคี เฮ้ยเดี๋ยวกัด ใช่ เดี๋ยวกัด สวัสดี ไหนดูสิ ไอ้ลูก มีชื่อป่ะเรา นกกระตั้วกัน ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้นกจากอินโดนีเซีย คงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ เราไปดู X World ดีกว่า สวัสดีครับ หลังจากคุยกับคนมานานแล้วไม่รู้เรื่อง ก็วันนี้เจอทางของเขาแล้วฮะคุยกับนก แต่มันก็แปลกนะพี่ คือมันก็ ว่า พยายามสื่อสารกับเราอะค่ะ คุยเยอะๆระวังนก นี่ นะ เราเข้ามาแล้วนะ แล้ว เอ็กโฮ X World ไข่แต่ละใบคืออะไรบ้างฮะ เท่านี้คือเขาเป็นกระบวนการของแบบขั้นตอนการเตรียมไข่ก่อนเข้าตู้ฟัก นี่ก็มูฟกันเลยค่ะเรามาโฟล์ โอเค และอยากจะรู้วีรกรรมตอนเด็กของแต่ละคน แต่ละคนเนี่ยเห็นแสบขนาดนี้ผมมั่นใจเด็กๆไม่ธรรมดา โอ้ยผมไม่แสบ เริ่มคนแรกเลย นี่ตัวเนี้ยน่าจะแสบ ทำไมทุกคนถึงพูดถึงมือนี้ มีวีรกรรมอะไรไหม หนูเบยาก
เมื่อกี้แม่เรียกว่าอะไรหมูหมุนเหรอตอนเด็กๆอ่ะ หมู หมู ดุ หัน หมูดุน อันนี้อะไรอ่ะนี่อะ ก็ ไร อ่านดิครับเนี่ย ขอบคุณค่ะ ตู้ฟักไข่นกกระจอกเทศ อ๋อนี่เป็นนกกระจอกเทศ นี่นะเขาบอกว่าเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ ก็เหมือนแบบพอไข่ออกมาแล้วใช่ไหมต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม นี่แต่ว่าไข่แต่ละตัวกว่าจะวิวัฒนาการมาได้ก็ใช้เวลาหลายวันเหมือนกันเนาะ ได้ มันดูเรา ใช่ครับ 9 วันใช่ไหมอันนี้เราไม่รู้ว่าเขามีกี่วันเนาะ16 วันยังไม่เป็นตัวเลยอ่ะ อยากรู้ไหม ย้อน ต้องไปดู เดี๋ยวเดินไปดู ได้ เรื่องวีรกรรมยังไม่จบเลยเนี่ยยังไม่จบเลยเนี่ย ย้อนกลับไปเรื่องวีรกรรมวัยเด็ก เอามาคุณก่อนแล้วกัน คุณเลย แต่ พี่ ใช้ คุณ ได้ มา เล เลย ย เช่นเรื่องอะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวกับไข่ใช่ไหม ไม่เกี่ยวกับไข่ บอกไข่ ตอนเด็กๆผมแบบผมปีนรั้วฮะ ฮะ ปีนรั้วบ้าน ปีนอะไร ตา อ่ะ เพราะว่าตาไม่ให้ออก รั้วบ้านเหรอ ใช่ครับ อ๋อ ผมก็ปีนรั้ว ปีนรั้ว แล้วก็แบบว่ามือแบบไปโดน ทุกวันนี้ก็ยังมีแผล แผลเป็นโดน ใช่ครับ โดน เวลา เสียบอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ มันดูให้เขาเลยพี่ฝุ่นนี่อะไรอ่ะ นี่ครับตู้เกิด เอานี่ของจริงเหรอคะพี่ ของเขาบอกห้ามใช้แฟลชค่ะ น่าจะ งั้น ใช่ เราต้องลองกันแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย รอเล่นค่ะไม่ดี ดีเดี๋ยวสุก อุ้ยนี่คนจริงๆนี่พี่ ตื่นเต้นเหรอครับบ๊ายบาย เอาไม่หนู ป็นคนจริง ไม่หนูตกใจไงเพราะเห็นแต่หุ่น ไม่ของตัวจริงเนี่ยนกจริง อ๋อนี่นกจริงๆเหรอ น คะ กจริง แล้วทำไมเขาถึงต้องเข้า เป็นนกแก้ว ๆ เหมือนแบบอยู่ในตู้อบอ่ะ พี่เขาได้ยินหนูปะคะ พี่ได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยิน งั้นพี่งั้นหนูก็แกล้งพี่ได้ดิ ก็เป็นตู้อนุบาลลูกนกแรกเกิดนะครับ โอ้ ตัว โห เล็ๆ ต้องบอกว่า เลย Amazing มากเลยฮะ แล้วทำไมเราไม่ฟักไข่ บาง น ตัว ด้ ยังไม่ลืมตาเลยอ่ะ ผมเป็น ใช่ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าผมได้เห็นคนที่แบบเกิดมาจากตู้นี้ฮะ พี่คนนี้เลย เขาไม่ได้เกิดจากตู้นี้เขาบอกว่าเกิดมา ย้อนกลับมาเรื่องไก่ ไม่ใช่ไก่ครับนกจริงๆมีหลายพันธุ์อันนี้เป็นแอฟริกันเกรย์ สี นี่แต่ละคนนี่ชอบนกกันไหมฮะธรรมดา นกบ่อยไหมนกบ่อยไหม ไม่ค่อยนก ไม่ชอบนกหรอกค่ะพี่ใครๆก็ไม่ชอบ ไม่มีใครนกหรอกค่ะแถวนี้ เฮ้ย อู้มีนก โอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก อันนี้ไม่น่าใช่ลูกแล้วตัวเนี้ย นี่ไงมี3 สายพันธุ์ ดูดิ ค่ะพี่ มันกำลังโตมันหงายคอแล้ว เออ อะ ทำไมมันทำแบบนั้นอ่ะ มันกำลังเด็ก ไม่หนูอยากรู้ว่าทำไม อันนี้ เราต้องเอาเขา คือมั มาน ป่วย เลี้ยงนะพี่ฝุ่น ไม่ใช่ คิ มัน ดว่า เพิ่ง น่า โต จะให้โอกาสให้เขารอดอ่ะมากขึ้ ไม่ น คือในการตามธรรมชาติเราโอกาสอยู่รอดมันน้อยเขาน้อยใช่ไหมคะ เขาก็เลยควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้น โอ้ ให้เหมาะสมกับภูมิภาคต้นกำเนิดของเขา เดลิเคทสุดๆอ่ะ อ๋อเขายังเด็กอ ก็ ยู่ เหมือนเด็กอยู่ในตู้อบอันนี้สีสวยมาก เฮ้ย ไม่ได้ย้อมนะครับสีตร มั ง น นี้ งับพี่เขา เหรอ แต่เขาเป็นนกที่สวยมากเลยเนาะแบบสีเขาสวย สีสวย อะ ใช่ ใช่สีเขาสวยมากเลย ฆ่าเชื้อตลอดนะคะห้องนี้ แดงจะเป็นตัวเมียครับ สีเขียวจะเป็นนกครับ สีแดงเป็นตัวเมีย สีเขียวเป็น สี ตัว ของนกนี่ก็บ่งบอกด้วยนะครับว่าเป็นเพศอะไร อ่ะเขาเป็นพันธุ์เดียวกันเหรอคะเนี่ย ดูสองตัวนี้รับแขกมากอ่ะนี่ น่าจะเป็นพี่น้องกันนะสองตัวนี้ แต่เขาจุ๊บกันด้วยดูจุ๊บจุ๊บ เทเนาะ ป่ะมามีอีกหลายตู้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยมีอีกหลายตู้เล โอ้ ย ยนี่ไงพี่ อันนี้ เขา ก็จะโตขึ้นมานะครับ เป็นห้องลูกนกที่โตขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นกระตัวปลาครับ กระตัวตาก ระตัวปาล์มอ๋อ ในนี้กำลังฝึกยืนฝึกกินอา เขาบอก หา ว่าพร้อม ร ที่จะไปโบยบินด้านนอกแล้วสำหรับนกที่อยู่ตรงนี้ ถ้าหนู นี่คือโตแล้ว ถ้าหนูเลี้ยงในนี้หนูจะบินได้ปะคะ หนูมีปีก แกเป็นนกไหมล่ะ คนที่ชอบนกเนี่ยมาศึกษาที่นี่ได้เลยนะครับ จริงที่นี่ดีมากเลยเนาะ น้อง ผม มี มีค ตั้ วาม ง รู้สึ แต่ กว่า ไข่ พอผมแบบดูหนังจูเลสิกพาร์คแล้ว ผมรู้สึกว่าผมรักสัตว์ขึ้นมาเยอะมาก ทำไมอะคะ มันแบบมันสงสารมันแบบว่า แล้ววันบวกกับวันนี้ได้เข้ามาแบบโอ้โห ได้เรียนรู้ถึงวิวัฒนาการของสัตว์ใช่ไหม ใช่โอ้ผมรักสัตว์โอ้ผมรักสัตว์ นี่เป็นเรื่องที่ พู ดี ดตั้งแต่ นะค ทา รับ งเข้าและรักธรรมชาติรักสัตว์เน้นเหลือเกิน เขาให้สัมผัสได้นะครับ อันนี้ ของจริง สำหรับคนที่อยากมาสัมผัส ขอ เปลือกไข่นกกระจอกเทศของ ของ จริง จริง สัมผัสแล้วจะเห็นอนาคตค่ะ โอ้ พี่เอาพี่ไหนพี่ธันวาเห็นอนาคตเป็นยังไงคะสัมผัสหน่อย อุ้ย เป็นไงคะ โอ้ลึกๆ ว้าว โอ้โห แล้วรู้ไหมว่าถ้าคนที่ชอบทานไข่นกกระจอกเทศเนี่ย นี่ก็เล่นกับหนู มาเป็นอาหารเช้าอ่ะคิดว่าไข่นกกระจอกเทศลองเดากันดีกว่าว่าต้มกี่นาทีถึงจะสุกอย่างไข่ต้มเราแบบ5 นาทีก็สุก ทายว่าต้องประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ เฮ้ยถูกประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงถึงจะ จริ สุ ง ก เหรอชั่วโมงเลยเหรอ เกิด น้ำเดือดอะนะ เกิดมาเพื่อ ใช่ ทำอาหารโดยเฉพาะหนูอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
เราไปต่อกันที่ซาฟารีพาร์คครับ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นกระดูก เป็นพาย น่าจะเป็นกระดูกของจระเข้ครับพี่ไม่นกพี่ไม่นก นกพี่ฝุ่นนกตลอดเลย เอากิ๊ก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 กับมากิ๊ก เฮ้ยสเปคนี่คือต้องชื่อเล่นจะขึ้นต้นด้วยกอไก่หรือเปล่า พูดขนาดนี้พูดชื่อมาเลยครับ ได้เหรอ ครับต่อไปครับเราจะมานั่งรถไปสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คครับพร้อมไหมพร้อมลุยตอนนี้มาคุยเรื่องละครกันดีกว่า มีเรื่องเล่าละครเรื่องย่อ มีใครพอจำได้ไหม พี่ธันวาเลยค่ะเนี่ย ใช่หนูมีอะไรหนูถามพี่ธันวาตลอด เล่ากันดีกว่าละคร พี่ธันวาจำได้ทั้งเรื่อง ก็จำได้ครับก็คือ จำได้ ในเรื่องเนี่ยก็คือแบบว่าพระเอกนางเอกเนี่ยก็คือแบบเหมือนนางเอกอ่ะจะไปแก้แค้น บัว บ้านบัวเนี่ยจะไปแก้แค้นบ้านของวิ แล้วเราก็เหมือนกับว่า คือเราก็โดนเราไม่รู้เรื่องอะไรอะฮะเราก็แบบเป็นคู่หมั่นของ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นานแล้วเนี่ย แล้วเราก็เลยแบบโดนจับตัวไปในป่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าถ่ายทำในป่าก็คือพระเอกกับนางเอก เดิน แบบ เข้าป่า พระเอกกับนางเอกแบบหลงป่าอยู่ด้วยกันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆเลยครับ รักกัน อย่านะเฮ้ย ก็เพราะว่าพวกคุณมีทุกอย่างแล้วไง แล้วทำไมฉันจะต้องอยู่ที่นี่คนเดียวด้วย มันไม่ยุติธรรม เธอมันป่วย ตอนที่กลับมาเอารถ ฉันจะพาจิตแพทย์มาด้วย อาการ เขาเลยเข้ามาในกรุงเทพมาเจอกัน มาเจอกัน นี่ก็เป็นคู่หมั่นกัน ความมี ส่วนนางเอกที่เขามาจากนี้ก็มีคนนี้ติดมาด้วยค่ะคนนี้เขาจะชอบนางเอกนะคะเขาก็หนีมาตามมาด้วยกันเลยค่ะ มีติดมา2 คนพี่บิ๊กด้วย พี่บิ๊กด้วย พี่บิ๊กกิดดา แต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้เราเข้ามาถึงโซนของ โซนจะเปิดแล้ว นะคะก็จะ ไอ้นี่นก เฮ้ยพี่ไต้ฝุ่นไปทำอะไรขึ้นรถมาตลอด นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ พี่ไต้ฝุ่น อยู่นี่อยู่ พี่ นี่ ไม่นก โอ้ พี่ไม่นก นกพี่ฝุ่นนกตลอดเลย เอ้ยพี่ไต้ฝุ่นไม่เคยเนาะ อ้าวโมโหแล้วพี่ฝุ่นโมโหบินพี่ฝุ่นโถเอ้ย นกกระเรียนนะครับ ถ้าไม่เรียนเนี่ยจะไม่เป็นนก โอเคเหอะพอเหอะ อุ้ยนกกระเรียนนี่เหมือนนกพิราบมาก เอ้ยนี่อันนี้มันกระเรีย นี่ น มันนกพิราบ นกพิราบมันทำ เฮ้ย อะไร นี่มันนกพิราบ เอาเขามาแย่งกินอาหารแน่ๆเลย ได้แล้วที่นี่เดี๋ยวมีตอนนี้จะเป็นโซนแบบธรรมดาเดี๋ยวมีโซนสัตว์ดุร้าย ครับ จะไปปล่อยพับพายและกุ๊กกิ๊กนะครับ ที่สัตว์ดุร้าย กลับคืนสู่ป่าค่ะหนูรอวันนี้มานานแล้ว นี่ไงนกกระจอกเทศ เฮ้ย ที่ ทำ มัน ไม ไป ตัวนั้นมันนอนอย่างนั้นอ่ะ ไหน เฮ้ย นั่นอูด มันหลับเหรอหรือว่ามันเป็นไรอ่ะ มันหลับพี่ มันเป็นไรอะคะมันหลับเหรอคะ มันหลับ มันหลับแบบนี้ พี่หมาบ้านหนูก็หลับอย่างนี้นะคะ ไม่กุ๊กกิ๊กอยู่ในกอง มันไม่ อะ เอาหัวลง ที่เขา เนาะ ถ่ายกุ๊กกิ๊กนอนอะแย่กว่านี้อีกนะ จริงๆปกติไม่เคยทราบเลยว่าอูดกับม้าอย่างเงี้ยจะไม่เอาหัวลง คือทราบมาแบบนั้น แต่ว่าไม่คิดว่าเขา เอา จะ กิ๊กกับมากิ๊ก เฮ้ยเฮ้ยขอลงด้วยค่ะพี่ เจอบ้านแล้วเหรอ ถึงบ้านแล้ว พี่หนูอยากเจอเพื่อนๆรออยู่ตรงนู้นเต็มเลยค่ะโอ้โห อ้าวพี่กิ๊กก็รู้จักเหมือนกันเหรอคะหนูก็รู้จักนะเนี่ย มีเพื่อนแล้ว โลกเรามันอยู่ยากครับ เล่น ธัน ไป วาครับเมาส์แคทหน่อยวันนี้ไม่ได้มาใส่เยอะ เออ ๆวีรกรรมของนางเอกของเราเป็นไงฮะ มันไม่ค่อยคุยกับผมเลยครับ ทำไมอ่ะ เพราะว่าคุณไร้สาระเกินไปสำหรับเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ แค่เขาจะเป็นคนมีโลกส่วนตัว เขาจะแบบตั้งใจทำงานนะนิสัยนิ่งๆหนุกกินเข้ากับเขาบ่อยไง ในเรื่องก็เป็นพี่น้องกันแล้วก็ต้องมีการตบตีเนาะ ฮะ ใช่ นางก็ชกเลยจ้ะ ชกจริงเจ็บจริง ไม่ เนี่ย ใช่ เหรอไม่แต่เขาเป็นคนตั้งใจมากๆนะ ใช่ เขาอยู่ในกอง ค่ะ แล้วกุ๊กกิ๊กเล่นร้ายยากไหมฮะ ในเรื่อง ถามเองเลยเหรอคะ ถามเองถามเอง ยากไหม เรื่องนี้ก็ เป็นตัวของ ยาก ตัวเอง นะเดี๋ยวค่ะคุณไต้ฝุ่น ครับยากไหม ไม่เรื่องนี้ก็ยากค่ะ เพราะว่ามันก็มีความซับซ้อนของตัวละครนะ อีไฮโซเกะอย่ามาอวดรวยกับลูกเศรษฐีอย่างกูได้ไหมทำไมหรอ
พอแล้วเหรอไม่กลัววิอ้วกใส่หรือไง ซับซ้อนยังไงฮะ จริงๆเราตัวละครก็เล่นยากหมดนะคะ ใช่เดี๋ยวก่อนซับซ้อนยังไงฮะ แกจริงๆอ่ะ มันก็ค่าซับซ้อนนะคะ แล้วสำหรับพระพายนะครับบทไกลตัวไหมครับ ก็ถ้าด้วยวัยไม่ไกลค่ะ แต่ด้วยความรู้สึกที่เราต้องเจอก็ค่อนข้างไกลค่ะ อันนี้คอนเฟิร์มนะปกติจะมีแต่หนุ่มๆอันนี้คิวรอจีบเขาเป็นชอบผู้ชายก่อนยังไม่มีใช่ไหม ไม่จริงไม่จริ ที่ ง เราแบบเห็นมาแบบส่ง ไม่ ข จริ อง ง ให้ในกองนี่ก็ ไม่จริง ไม่มีด้วยเหรอ เฮ้ยอันนี้ได้ข่าวว่าแม่หนูก็เป็นคนดูแลหนูที่กองตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ตอนแม่บอกว่าแม่ไม่อยู่ไงที่บอกพี่ ไม่ ว่า มี แบบ ไม่มีทางอุ๊ยนี่ตัวหูเยอะแยะไปหมดเลยค่ะยีราฟใครเคยดูไอ้นี่บ้างคะมาดากัสการ์ ดู ชื่ออะไรนะมาร์ตี้ จำชื่อไม่ได้ มาร์ตี้เบลเมนกับมาร์ตี้ มาร์ตี้ มาร์ตี้ ปาร์ตี้ไปอีก มาร์ตี้ ไม่ใช่อุ้ยมัน วิ่ง สั่น ตัวสั่นหนาวหนาวหนาว สัน ไหน หนาวหนาวเช็ค เช็คนิดนึงอันนี้ที่นี่เขาใกล้จริงๆเนาะพี่เนาะแต่ว่าเราสามารถเอารถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเข้ามาได้โอเคเขาแบบนี่มันตัวอะไรอ่ะ ในแต่ละตัวจะ อย่างนี้พี่จำได้ทุกตัวไหมครับว่ามีกี่ตัวอย่างเงี้ยครับ จริงเหรอ พี่เขาสามารถรู้ แล้ว ทุ เว กตั ลาว เขา มี ผ ชื่อ สม เล พั ย นธุ์กันเขาผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติเลยปะคะโอ้ อันนี้ปล่อยไม่ได้มีการเพาะพันธุ์เพราะเขาดูเลี้ยงกันได้เขาดูแบบสืบพันธุ์ได้เลย อุ้ยตัวเล็กนะ ขอถ่ายรูปหน่อยดิ อุ้ยน่า พายยืมโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์พี่ชาร์จอยู่เอ้ยถ่ายหน่อยดิตัวเล็ก นี่น้ อ่ะ องตัวเล็ก โอ้ กินไม่อยากให้มันโตอ่ะ เฮ้ยกวางสีขาวอู้ อุ้ยเขาสวยมากเลยอ่ะ ใช่สวยมาก อุ้ยหนูชอบเขาตัวเนี้ย กว่าเขาไม่รัก ตัว นะ นู้นน่ะ อุ้ยปล่อยผ่านมุกว่ะไม่เคยเล่น อะไรนะ ไม่ทันไม่ได้ยิน ไหนอ่ะ อะไรนะ ขออีกที เขาคุกกิ๊กบอกว่าเขาสวย เขา ดีกว่าเขาไม่รัก เขาไม่รัก เห็นไหมไม่เล่นเลย หนูงงอ่ะพี่ ไม่ ไหน ได้ บอกว่าไม่มีใครดูแลตัวเองแล้วเขาคนนั้นคือใครครับ แล้วมีสเปคไหมแต่ละคน มี ช ส อบ เปคไหมเหรอ ชอบแบบหนุ่มๆยังไง ทำไมไม่ถามตัวเองก่อนล่ะคะหนูขอถามดีกว่า เริ่จากพี่ ว่าพี่ธันวาเลย เอาหน่อยนะสเป แฟน ค คลับคุณเขาอยากรู้ ส เรื่อง เป ส ค เปค นี่ ของ แบบว่าพี่ผ่าว่า ของเพื่อน อาจจะสเปคนี่คือต้องชื่อเล่นจะขึ้นต้นด้วยกอไก่หรือเปล่า เฮ้ย พี่ก่อนรอเล่นรอเล่น พูดขนาดนี้พูดชื่อมาเลยครับ ได้เหรอเกย์เดี๋ยวนะเกย์เดี๋ยวนะ สเปคเขาก็จะกรีนกรีน ใจสี ไม่ ชมพู สเปคเขาจะกรีนกรีนนิดนึงคืออาจจะต้องเป็นสาวรักโลก ชอบสีเขียวอะไร ธร แบ รม บ ชาติอี นี้ โคเฟรนลี่ ใช่นานนแล้วพี่ฝุ่นล่ะคะ เห็นเงียบๆแซวแต่คนอื่นเนี่ยหึ เนี่ยนะครับพระพายมีเพื่อนน่ารักก็แนะนำพี่บ้างนะลุงกิ๊กมีเพื่อนน่ารักไหม ไม่ต้อง มีเพื่อนๆน้องๆเต็มไปหมดเลยค่ะ น่ารักไหม น่ารัก นิสัยดีนะ น่า นี่พระ แนะ พาย นำ กั ก็ บ ได้ คุกกิ๊กนี่เคยแบบทำงานร่วมกันไหมเนี่ย เอ้ย เกิดเป็นไก่ไงเหรอวันเนี้ยอ๋อเกิดเป็นกา แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบ ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูแบบเจอพี่กิ๊กหนูจำได้ตอนที่หนูรู้เล่นเรื่องนี้เล่นคู่กับพี่กิ๊กแบบว่าใช่แบบดีใจมากแบบเพราะว่าหนูไม่เคยเล่นละครมา ไม่ ก่อน ตัดภาพมาที่กิ๊กแบบพายรอเลยไม่ก็ในเรื่องก็เล่นด้วยกันแบบเกิดเป็นการก็เข้าด้วยกันเยอะอยู่แล้ว เรียนก็เก่งทำงานบ้านก็เลิศแถมนิสัยยังดีไม่วีนไม่เหวี่ยงพร้อมที่จะให้อภัยคนถึงโลกส่วนคุณพ่อเนี่ยหลงรักจะตายอยู่แล้ว พี่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก แค่ทำหน้าที่ที่ควรทำเท่านั้นเองวีเอ็มก็ทำได้ แต่ไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันไม่จำเป็นต้องประจบประแจงเอาใจใครให้ใครมารักฉันหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยมีคนที่พร้อมจะรักฉันเยอะแยะ โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วพอมายิ่งดอกหญ้าในพายุก็เจอกัน เจอกัน บ่ยมา ก็ทำให้เรารู้จังหวะอะไรกันง่ายขึ้นทำงานก็สะดวกขึ้นค่ะ นี่รู้จังหวะกันแล้วเหรอที่ถ่ายกันนะ แรงไม่คือเราพี่กิ๊กกับหนูเป็นงี้แล้วเนาะผู้หญิงอ่ะ ใช่แต่ถ้ากับผู้ชายก็ แต่พี่กับพี่ไต้ฝุ่นเนี่ยหนูก็รู้จักครั้งแรกในนี้เนาะ อยากรู้จักอีกไหม แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนสนิทกันมานานมาก จริงๆเรื่องนี้เราถ่ายกันนานแล้วเราก็เรียนการแสดงด้วยกันไง อ๋อใช่หนูเรียนแซงกับพี่ไต้ฝุ่นก็เลยจะสนิทกันเป็น อ้ว พิ น เศษ มาก
แล้วใครเนี่ย หนูไม่เคยบ่นเลยค่ะขอแบบว่าเมาพี่คัดหน่อยได้ไหมคะพี่เต้ฝุ่น เราพี่แคทใช่ไหมสำหรับแคทเป็นคนตั้งใจเป็นคนที่โฟกัสมากเขาเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบสูงมากไม่น่าเชื่อว่านางเอกเรื่องเราจะแบบจริงจังอะไรกันขนาดนี้ นางเอกเขาจริงจังทุกคนทุกคนก็จริงจังกันหมดนะคะ ไม่ เราเอามาว่าเรามาเมาพี่เต้ฝุ่นกันดีกว่าในกองพี่เต้ฝุ่นเป็นไง เรีย บ้าน ง พิธีกร พี่ เอาเลย ไม่พี่อย่าอินดิพี่อย่าอินดี้ดิ ดีมากอย่างที่เราเตรียม เฮ้ กันไว้ ยเฮ้ย เอาเลย ก็พี่เต้ฝุ่นอยู่ในกองนะคะเขาก็จะแบบคือเขาต้องเป็นโหดเขาต้องแสดงโหดแบบเข่งๆแบบเวลาเขาเจอหนูเขาจะมองหนูเป็นตัวซวยค่ะในเรื่องเขาจะแบบ นั่นหื่นแล้วหน้าอย่างนั้นนะไม่โดนแล้ว ไม่ใช่ ไม่น่าหงุดหงิด คือหน้าหงุดหงิดแต่คือพี่ฝุ่นในชีวิตจริงแล้วเขาจะแบบไม่ค่อยหงุดหงิดไม่ค่อยโหดใส่ใครเขาจะแบบเจนทรัลแมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเวลาที่เห็นในละครเนาะจะดูแบบอย่างนั้นอยากเข้าใจผิดตัวจริงนางน่ารัก เขาจะเจนทรัลแมนค่ะแต่หนูจะขำเวลาเขาโกรธ อย่าลืมนะที่ตกลงกันไว้โอ๊ย ตามนั้น 500 ตัวพี่ก็ไม่ได้แล้วเนี่ย 500อย่าลืมนะคะ นิดนึงก็จะติดลบนะ ใช่แต่ว่าหนูก็จะสนุกกับการแกล้งขออันนี้นะ พายอยู่บ้านไม่ค่อยพูดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวกลับมาพี่ทะเลาะกลับ เป็น มาว าอินอะไรลูก ไม่น่าแซวเลย ไปเลยเนี่ยไปเลย กินกับสัตว์ป่าครับ งำ อ๋อแล้วก็ในเรื่องนี้ถ้าเห็นจากทีเซอร์นะครับแคทเนี่ยจะทำร้ายธันวาเยอะมากตบตีกระทืบต้นไม้ ห ตี นูรู้สึกยินดีกับพี่แพทมาก อยากจะเป็นบทนั้นใช่ไหม ใช่ อยากให้แพทพลาดบ้างสักทีสองที สักทีสองที อยากให้โดนจริงผิดคิว ไม่คือมันแบบว่า มัน แกตัวไม่ขึ้นผมพุ่งตรงนะ มันดูแบบว่า ดูไม่น่าจะเป็นไปได้อะคือมันมีซีนหนึ่งที่ผมอ่ะจะต้องวิ่งเข้าไปช่วยกุ๊กกิ๊กให้หยุดทำบางสิ่งบางอย่างและเสร็จปุ๊บก็คือวิ่งไปกับแคทใช่ป่ะแล้วมันมีโจรแบบ พี่แค ข้า ท งหน้า แบบโจรเหรอ แล้วแบบ ใช่เหรอ พี่ก็ต่อยกับโจรปุ๊บ แพ้โจร เสร็จปุ๊บแล้วซัดโจรล้มลงไป แล้วแคทก็บอกว่าคุณเข้าไปเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองนึกภาพเหรอ ก็เลยไม่แพนก็เลย แล้ ดู ว ไม่ แล้ว แพนเหรอ ในเรื่องก็คือพระเอกเข้าด้วยนะ ก็คือนั่นหมายความว่า หนี ไม่ใช่ ไม่เข้าไปช่วย เข้าไปสู้เหรอ ไม่ใช่ เข้าไปช่วย ไม่เข้าใจเหรอคือเข้าไปช่วยคนนี้ เข้าไปช่วย แต่ว่าปล่อยให้นางเอกอะสู้กับโจร แต่ว่า ก็คือเชื่อว่านางเอกอะสู้ได้อยู่แล้ว ใช่ นึกภาพออก ใช่ ปะ คือไม่แต่คือเรื่องนี้นะใครชอบใส่บู๊แล้วเราจะติดภาพพี่แคทแบบว่าชอบแบบในไอจีพี่แคทจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลย ถ้าเราอยากเห็นพี่แคทอีกมุมอื่นเนี่ยเลือกลองว่าเรื่องนี้เนี่ยให้คุณได้แน่นอน และ ค่ะ ในเรื่องนางเอกเขาเป็นมวยไงก็ ใช่ เลยแบบ แล้วบูเข้ามาจาก เป็นมวย แก่นๆมาจากชัยภูมิ ใช่ กับตาเขาก็สอนแบบวิชาการอยู่ในป่ากันมาอย่างดี ใช่ เขาเลยบูได้ไง ใช่และในเรื่องเหมือนแบบพระเอกเป็นแบบหนุ่มชาวเมืองแล้วแบบหน่อมแนมหน่อยนะ แต่ก็คือไม่ได้แบบอย่างนั้นอะแต่คือเขาก็มีความสุขุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ คราวนี้อยากให้เล่าถึงบรรยากาศในกองถ่ายดอกหญ้าในพายุของเราฮะ มาพร้อมค่ะพร้อม ครับ พร้อม คนที่ชอบหลับที่สุดในกองถ่ายนะคะ คือตึง พี่ธันวาค่ะแล้วเตียงก็จะเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวใช่ไหม เวลาถ่ายใช่โลเคชั่นที่มีเตียงห้องนอนยึด พี่ธันวา นะ เขาจะเอาบทเหมือนกันเขาอ่านบทคนอื่นเขาจะอ่านบทอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ธันวาเขาจะเอาบทปิดหน้าเลยค่ะ แล้วเขาก็จะนอน แล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมทำการแสดง นี่คือวิธีอ่านบทของพี่ธันวา ทำงานเยอะไงก็เลยเหนื่อยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วมีใครมีวีรกรรมอีกไหมในกอง ถ้าเกิดจะไม่เหงาเลยอ่ะก็คือเวลามีคิวที่มีพายอ่ะ ใช่ น้องพายจะเป็นคนคุยเก่งเอนเตอร์เทนเก่ง พูดอย่างนี้ ไม่จะพูดเป็นงั้นแหละค่ะ ใช่เป็นคนที่แบบพลังงานเยอะมากไม่รู้เอาแรงมาจากไหน คือหนูไม่ได้พลังงานเยอะแต่พอหนูเห็นพี่ๆไม่มีพลังงานแล้วหนูก็แบบกลัวมันดรอปไงคะหนูก็ต้องพยายามแบบปึ๊บแต่พอขึ้นรถอะไรอย่างงี้หรือกลับบ้านหนูก็ตายเหมือนกันค่ะก็แบบเทิร์นสวิตช์ออฟหลับๆปึ๊กอย่างนี้เลยค่ะใช่ ชาร์จแบตบนรถแทน ใช่ค่ะ แต่ในเรื่องไม่ค่อยได้เข้ากับพี่เต้ยฝุ่นเนาะ มีบ้างแต่เราตีกันนะในเรื่องอะ ใช่ก็แบบน้อยกีก็จะเข้ากับพี่ธันวากับแคทกับพายอยู่แค่เนี้ยบ่อย ที่จะเข้ากับพระพายเยอะสุดเลยแหละ ก็คู่กันไหมล่ะแล้วแรกๆกัดกันไหมในเรื่องเป็นคู่กัดกันปะ ใช่ไม่ถูกกัน ไม่
นี่ก็แบบอยู่ดีหาว่าเรามาลวนลามเลยไม่รู้เราไม่ได้ทำอะไรจะไปช่วยเขาคุณ อ่ะพี่ปูหนูถามหน่อยเอาจริง ๆเลยนะร่วมงานกับหนูรู้สึกยังไง ยินดีสนุกน้องเป็นคนตั้งใจมากๆคือตอนนั้นน่ะ ใช่เหรอ เป็นเรื่องที่สองของเราทั้งคู่ ใช่เหรอ ทำไมเล่นเกิดเป็นการ หนูไม่ให้ตังค์นะ อ่ะก็จริงๆน้องเป็นคนที่แบบสร้างบรรยากาศให้คึกคักตลอดเวลานะเข้าไป คือมีประโยชน์แค่นี้จริง แล้วก็ช่วยกันมีสนิทกันมาก แล้วก็มีโอกาสได้เรียนการแสดงด้วยกันก็เลยยินดีเป็นน้องสาวที่ปวดมากนะฮะแต่สุด ๆ เอาป่วนแต่ก็เด้ป่วนได้ปวดก็รักปวดก็รัก ค่ะก็พี่ไต้ฝุ่นนะคะก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากพี่ไต้ฝุ่นค่ะคือพี่ไต้ฝุ่นเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากเขามีงานพี่ประจำอยู่แล้ว ชมกันเองแล้ว ไม่ใช่แบบนักแสดงยังไม่อันนี้คือความชื่นชมส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อส่วน พี่ ตัวส่วนตัว พี่จำธรรมดาจะไม่ชมเขาหรอกค่ะ ก็ปกติแต่ว่าหนูเป็นคนที่แกล้งพี่ไต้ฝุ่นเท่าไหร่พี่ไต้ฝุ่นก็จะไม่ตอบโต้ค่ะคือเขาจะแบบใช่แต่ว่าหนูก็จะสนุกกับการแกล้งเขาต่อไปอะค่ะคือไม่ตอบโต้อะ คือ ค่ะ พี่ไม่โตเพราะสู้ไม่ได้ไง ไม่พี่ไต้ฝุ่นเขาจะเหมือนอยากแกล้งนะแต่ว่ากลัวไม่เจนเทลแมนเนี่ยเขาจะอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายหน้าแกล้งค่ะใช่วันว่างๆเราลองมาแกล้งกันนะคะ คุกกิ๊กนี่ชอบเมาส์มอยกับช่างแต่งหน้า อ๋อใช่ แล้วก็ช่างผม ใช่ ไม่รู้อะไร พี่กิ๊กเป็นอะไรไม่รู้เดินเข้ามาที่กองแต่งหน้าปุ๊บเหมือนช่างแต่งหน้าทุกคนช่างทำผมทุกคนแบบเหมือนเจอเพื่อนเก่าที่หายลูกสาวแล้วพี่กิ๊กก็จะเปิดเพลงมาเลยปึ้งแล้วก็มาเปิดเพลงต่อที่ช่างแต่งหน้าแล้วก็แบบอุ๊ยอะไรอ่ะขออันนี้นะ พายอยู่บ้านไม่ค่อยพูดใช่ไหมเนี่ย อยู่บ้านไม่ค่อยคุยกับใครใช่ไหมเนี่ย เขานั่งอยู่นะ เก็บกดอะไรเนี่ยลูก หนูก็คุยไม่ไงก็พี่ธันวาไม่คุยหนูก็เลยต้องคุยแทนงั้นหนูไม่พูดแล้วให้ธันวาพูด เดี๋ยว ไม่ ถ้ามีลิงนี่ลิงหลับแล้วอ่ะ นี่ไง คราวนี้อยากให้นักแสดงของเราแขกรับเชิญนะครับ ฝากละครเรื่องดอกย่าในพายุรวมถึงข้อคิดดีๆนะครับ ผมก่อนเลยครับสำหรับดอกย่าในพายุนะครับเป็นละครที่ต้องบอกว่าครบทุกรสชาติฮะไม่ว่าจะเป็นแบบดราม่าคอมเมดี้แล้วก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยก็จะแบบมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกัน แล้วก็รับรองว่าสนุกแล้วก็มันทุกตอนแน่นอนครับฝากด้วยครับ ค่ะ แล้วก็หนูนะคะต่อไปก็ดอกย่าในพายุกันเรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะพี่ธันวาแย่งพูดไปหมดแล้วของหนูในเรื่องขายตัวเองหน่อยละกันโซนของหนูเป็นโซนคนแอบรักค่ะถ้าใครแอบรักใครสักคนเนี่ยถ้าดูเรื่องนี้ก็น่าจะอินกันตามง่ายๆเลยค่ะใช่ ส่วนกิ๊กนะคะก็ขอฝากเรื่องดอกย่าในพายุด้วยนะคะ เรื่องนี้จะรู้จัก เห็นฝากด้วยแล้วกัน คือเรื่องนี้จะรู้จักความผิดชอบชั่วดีเนาะว่าการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วมันเป็นจริงๆนะคะในโลกของมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูว่าเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นสิ่งเตือนใจในการที่เราจะทำอะไรลงไปนะคะ ได้ครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับละครเรื่องดอกย่าในพายุรับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วเจอกันนะครับ เจอกันครับ เอาได้ข่าวว่าเมารถไม่ใช่เหรอพี่กิ๊ฟเมารถ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ก็จบแล้วนะครับ กับ Safari Park ครับ เรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบรรยากาศการชม Safari World ในวันนี้ครับ ก็คิดว่าหนูเองน่าจะเหมาะกับสถานที่ที่นี้ แบบนี้ น่าจะอยู่ค้างคืนที่นี่เลย ขนาดนี้เหรอ ใช่ ก็มีให้เช่าเต็นท์นะ จริงเหรอ มี ติดใจขนาดนั้นเลย ใช่ค่ะก็ชอบเหมือนได้มาเที่ยวเราก็ทำงานทุกวันนะโนได้มาทำอะไรแบบนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นใช่ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเที่ยวอีกค่ะ แล้วก็แบบจะมาตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม แล้วก็เที่ยวให้ทั่วเลยอย่างเอ็กโวเมื่อกี้ก็ไม่เคยได้เข้าไป แล้ววันนี้ก็ได้เข้าไป ใช่ก็มีอีกหลาย เดี๋ว โซ ไกลับ น มา ที่ ใหม่ วันนี้ยังไม่ได้ไปเลยด้วย ใช่ ก็อยากไป อยากไป ใช่ ค่ะ ครับ ก็สำหรับผมเป็นครั้งแรกที่แบบได้มา Safari World ก็รู้สึกว่าแบบสนุกมากแล้วก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนได้ย้อนวัยอ่ะได้แบบได้เป็นตอนที่ นี่ เรา ดูเด็กขึ้นนะคะมาที่นี่ พูดไม่รู้เรื่อง ไม่ อะไร ต้องใช้ครีม เด็กไป ก็จบนี่ก็รับใบสมัครไปทำงานพอดีเลยนะครับที่นี่เขาเปิดรับสมัครพนักงานอยู่ตอนนี้ฝากช่องทางการติดตาม นะฮะ แต่ละบุคคลครับ ช่องทางการติดตาม IG Instagram Facebook Twitter มีกิ๊กเลย ไอ ค่ะ จีค่ะกุ๊กกิ๊ก_กฎชกรค่ะ แล้วก็ค่ะ
ชอบ ขอโทษ ชอบความผิดคิวนี้ ขอโทษค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฝากไอจีด้วยนะคะกุ๊กกิ๊ก_กชกรค่ะ ตามข้างล่างนี้นะคะ ไม่ใช่ คอมเมนต์มาได้ครับสำหรับแฟ ละ น ค คลั ร บ ละครละคร ค่ะฝากละครเรื่องดอกหญ้าในพายุด้วยนะคะ สำหรับผมนะครับก็ IG ธันวาทันนะครับธันวา_ทันครับแล้วก็สำหรับผลงานละครนะครับก็มีดอกหญ้าในพายุ แล้วก็คุณหนูเรือนเล็ก แล้วก็หลงเงาจันทร์ครับ โอ้เยอะมากแน่นๆทันนะ น่าจะได้ดูกันเร็ ก็ วๆนี้ ชื่อไอ แน่ จี นอ เขา น ก็บอกแล้วว่าทันวาทัน ทัน คือทั้งอาทิตย์เลยทั้งอาทิตย์เลยธันวา3 วันเลย ไม่ ส่วนโนก็ ทั้งอาทิตย์มี7 วันมา3 วันโอเคครับของหนูปากสั่นแล้ว ของหนูไอจีพระพายลมิดาค่ะ ก็ละครก็เรื่องเดียวกันนะคะ ทั้ง 4 คนดอกหญ้าในพายุเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็สวยซ่อนพร้อมค่ะ เหนื่อยหายใจไม่ทัน โอเคครับยังไงพวกเรา 4 คนนะครับฝากละครเรื่องดอกหญ้าในพายุด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการสปอตไลท์นะครับอย่างนี้ครับเวลาดีๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมครับสปอตไลท์ออนทีวีครับออนแอร์ทางช่อง 7 HD กด 35 ครับวันนี้พวกเรา 4 คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย